ครับสำหรับพาร์ทนี้นะครับก็จะวางสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะครับมือขวานะครับนิ้วโป้งประจําสายที่654นะครับแล้วก็ชี้3กลาง2นาง1นะครับถ้าจะมีเปลี่ยนก็จะมีเปลี่ยนขึ้นมาแค่นี้นะครับ1เส้นก็คือชี้4กลาง3อันนี้มือซ้ายนะครับสีประจําตําแหน่งนิ้วก็คือชี้เขียวกลางเหลืองนางแดงนะครับแล้วก็ก้อยน้ําเงินมาดูกันนะครับไล่ไปทีละคอร์ดนะครับผมจะเอาตั้งแต่คําว่าไม่เคยนะครับคอร์ด G นะครับจะเล่นฮาร์โมนิกมาก่อนนะครับแล้วก็ตรงคำว่าไม่เคยนะครับไม่เคยก็จะเป็นสาย6นะครับกดคอร์ด G นะครับไว้สายเบสสายที่6เฟสที่3นะครับแล้วก็นิ้วโป้งวางรอไว้เลยแล้วก็ชี้ย้ายจากตำแหน่งเดิมมา1เส้นนะครับลดลงมาเป็นสายต่ำลงนะครับเป็น4กับ3นะครับชี้4กลาง3พอตบลงไปคำแทนคำว่าไม่ดึงคำว่าเคยอันนี้ก็คือของคอร์ด G นะครับแล้วก็มาคอร์ด C คำว่ารู้นะครับก็จับรูปคอร์ด C ไปเลยนะครับแล้วก็ลักษณะของการเล่นก็คือไล่นิ้วลงไปนะครับแล้วก็สาย1 2ทีแล้วก็ตบสายที่5นะครับแล้วก็ดีดไล่ไปนะครับ5 3 1ก็จับรูปคอร์ด D นะครับจับรูปคอร์ด D นิ้ว1ไม่ได้ใช้ก็ยกลอยออกได้ก็คือดึงเลยนะครับ3เส้น4 3 2แล้วก็3ที่สายที่2แล้วก็ตบแล้วก็ไล่ไปโป้งชี้กลาง4 3 2นั่นเองแล้วก็คอร์ด G นะครับย้ายนิ้วกลางมาวางสาย6นะครับแล้วก็จะย้ายนิ้วโป้งไปเบสสาย6ด้วยแล้วก็ดึงพร้อมกับสาย2แล้วก็เกา3 4 3นะครับแล้วก็คอร์ด D นะครับเอานิ้วชี้มาลงเฟสที่2สาย3นิ้วเดียวก็คือดึง2เส้นนะครับ4กับ2แล้วก็กล่าวชี้โป้งนางคอร์ด E ก็คือย้ายนิ้วโป้งมาสายที่6แล้วก็ชี้กลางชี้แล้วก็ตบพอตบในขณะที่ตบเนี่ยลงเป็นคอร์ด E minor ไว้นะครับใช้นิ้วกลางหรือนิ้วนางก็ได้เพราะว่าเราลงเส้นเดียวนะครับสายที่4เฟสที่2